เราก็ขึ้นมาถึงยอดภูว่ากันแล้วเรากำลังจะไปต่อที่งูเหลือมขึ้นเขาไอ้ซอย11นั่นแหละ มีแต่แกงไตปลาไม่มีน้ำยาเลยไม่มีทายาทสักคนเลยไม่มีทายาทก็บอกลุงไม่มีลูกเหรอโอ้ยแม่มันเกิดมาเพราะแบบเนี้ยตกแล้วครับทุกคนอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรคำบน
ตอนนี้15กิโลแล้วเรากำลังจะลงกลับน้ำตกกระทู้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมยาย่างวดที่แล้วโดนไปหมด700ถ้าเขาไม่อั้นเลขมันหมดเป็นพัน หมวดนี้แหละ งวดนี้แหละ ถ้าไม่ถูกก็เฮ้ย ถ้าไม่ถูกมีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีเมียก็จำนั่ง ไม่มีแป้งอ่ะ แล้วเนี่ยมันขึ้นลายไม้เอง ลูกกันใหญ่ ลูกกันใหญ่ ไม่ออกว่า สาธุเจ้าป่า สาธุ สาธุ ชนเด็ดแห่งวัน หุยตรงนี้ชันกว่าตรงนั้นอะโอ้ยฝนก็ตกแดดก็ออก จะเอายังไง เฮ้ย มันดูดอยู่หรือเปล่านะฉีดยากันยุงให้มันเมา แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ขายยางใช่ไหม ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว โอ้ยออก